มาเราจะเล่าให้ฟังมาดูรีวิวสวัสดีค่ะทุกคนคลิปนี้กุ๊กไก่มาเล่ามินิซีรีส์อีกเรื่องหนึ่งนะคะชื่อเรื่องย้อนเวลาล่าปมแค้นเปิดเรื่องมาเราจะได้เห็นนางเอกของเรานะชื่อว่าลูซี่กำลังไถสเก็ตบอร์ดเข้าไปในอาคารของหลิงสือการก่อสร้างแล้วก็คือไถไปซะจนไปชนกับผู้ชายที่ใส่แว่นเดินสวนมาจนกาแฟของเขาหกลงบนเสื้อนางเอกรีบขอโทษแล้วก็เข็นสเก็ตบอร์ดเข้าลิฟต์ไปเลยส่วนผู้ชายที่โดนกระแทกก็ได้แต่มองตามด้วยความไม่พอใจพอนางเอกเข้าไปในลิฟต์ก็ได้เห็นว่ามีผู้คนหลายคนมองดูเหตุการณ์อยู่นางเอกก็คือไปกั้นประตูลิฟต์ไว้ไม่ให้ปิดแล้วก็ยิ้มทักทายทุกคนเสร็จแล้วนางเอกก็เข้าไปหาพี่สาวที่นั่งทำงานอยู่ที่ชื่อลู่ซือพี่สาวนางเอกคือสวยเป๊ะปังมากนางเอกถามถึงงานเลี้ยงคืนนี้พี่สาวดูประหลาดใจที่นางเอกมาหาตอนทำงานนางเอกอ้อนวอนขอไปงานเลี้ยงด้วยแต่ว่าโดนพี่สาวปฏิเสธจ้าถึงยังไงก็ตามนางเอกก็ไม่ย่อท้อสายตามุ่งมั่นมากตัดมาที่ตอนกลางคืนรถของลู่ซือมาถึงงานเลี้ยงแล้วลู่ซือหรือว่าพี่สาวเข้าไปทักทายกับประธานเจ้าแล้วก็รายงานถึงงานที่สั่งไว้ว่าเสร็จเรียบร้อยเสร็จแล้วลู่ซือก็มองไปสบตากับผู้ชายคนนึงแล้วจากนั้นก็ขอปลีกตัวจากประธานเจ้าไปซึ่งประธานเจ้าก็มองตามลู่ซือกับผู้ชายคนนั้นไปติดๆกันโดยความแบบว่าหรี่ตามองอย่างใช้ความคิดส่วนนางเอกมาถึงงานเลี้ยงแล้วเช่นกันแล้วก็ใช้วิธีโยนก้อนหินล่อคนเฝ้าให้ไปอีกทางแล้วก็ย่องเข้ามาในงานเลี้ยงแล้วก็ต้องปีนขึ้นชั้น2จ้าทุลักทุเลอยู่เหมือนกันนะพอขึ้นไปเกือบจะถึงก็ไปจ้าเอกกับผู้ชายคนนึงอุ๊ยหล่อนางเอกพยายามขอร้องให้ผู้ชายคนนี้หรือว่าพระเอกดึงเธอขึ้นไปหน่อยพอดึงขึ้นไปแล้วทั้งคู่ก็คือเสียหลักล้มลงแล้วก็เลยกลายเป็นช็อตใกล้ชิดเกือบจะจูบกันอยู่แล้วทั้งคู่สบตากันอยู่พักหนึ่งก่อนที่นางเอกจะรีบลุกขึ้นแล้วเข้าไปในงานอย่างรีบร้อนแต่ว่านางเอกทำบัตรประจำตัวตกไว้ไม่รู้ตัวทำให้พระเอกเห็นแล้วว่านางเอกชื่ออะไรอายุเท่าไหร่นางเอกเดินลงไปชั้นล่างแบบว่าย่องเข้างานเลี้ยงแต่ว่าระหว่างทางไปชนกับแฟนเก่าที่ชื่อเฉียวอี้จินซึ่งเลขาเฉียวหรือว่าเฉียวอี้จินเนี่ยเข้าใจผิดนึกว่านางเอกมาหามาง้อจ้ามีผู้หญิงอีกคนโผล่มาตามเลขาเฉียวให้ไปเจอกับประธานเจ้าพอเลขาเฉียวไปแล้วชีก็มากระแนะกระแหน่นางเอกสุดฤทธิ์แล้วก็เรียกให้เจ้าหน้าที่มาพาตัวนางเอกออกไปเพราะดูก็รู้ว่านางเอกมาแบบไม่ได้รับเชิญคนอื่นเขาแต่งตัวกันอย่างงดงามนางเอกคือมาแบบว่ากระโปรงโลจัดนางเอกกำลังคิดอยู่จะทำยังไงดีพอดีพระเอกเดินขึ้นมาหานางเอกเลยวิ่งไปจูบท่ามกลางความตกตะลึงของคนทั้งงานที่จริงแล้วนางเอกพยายามตบตาคนทั้งงานว่าพระเอกเป็นคนพานางเอกเข้ามาและพระเอกก็คือรองประธานเซี่ยหรือว่าเซี่ยจื่อวี่ในขณะที่นางเอกกำลังโดนไล่ออกจากงานจู่ๆก็เห็นร่างของพี่สาวตกลงมาจากชั้น2เสียชีวิตแต่จู่ๆหยกสีเหลืองของลู่ซือก็เรืองแสงออกมาแล้วจากนั้นเหตุการณ์ก็วนย้อนกลับไปเมื่อตอนกลางวันตอนที่นางเอกขี่สเก็ตบอร์ดเข้าไปในอาคารนางเอกกำลังมึนตึบก็ไถสเก็ตไปชนกับผู้ชายคนเดิมเหตุการณ์เหมือนเดิมไม่มีผิดเพี้ยนถึงตอนนี้นางเอกก็ยังตึบว่านางกลับมาได้ยังไงดีนางเอกขึ้นลิฟต์เหมือนเดิมเหมือนตอนกลางวันไปหาพี่สาวคำพูดของลู่ซือก็เหมือนเดิมไม่มีผิดเพี้ยนแต่คราวนี้นางเอกพยายามเตือนไม่ให้ลู่ซือไปงานเลี้ยงแต่ก็เฟลเหตุการณ์ทั้งหมดเกิดขึ้นเหมือนเดิมเป๊ะพี่สาวไม่ให้ไปงานเลี้ยงก็เหมือนเดิมเป๊ะนางเอกก็เลยถามเลขาว่าถ้าจะเข้างานเลี้ยงจะไปยังไงได้เลขาบอกว่าบัตรเชิญมีแค่ระดับประธานกับรองประธานเท่านั้นทำให้นางเอกนึกถึงพระเอกรองประธานเซี่ยขึ้นมาเพราะว่ารองประธานเซี่ยเพิ่งกลับมารับตำแหน่งในอดีตเคยมีเด็กหลายคนเล่นกันอยู่แล้วก็มีเด็กอ้วนคนหนึ่งโดนแกล้งแต่ว่ามีฮีโร่เป็นเด็กผู้หญิงตัวน้อยถือปืนฉีดน้ำมาไล่ฝูงเด็กที่มาแกล้งเด็กอ้วนจนหนีกันกระเจิงแล้วเด็กอ้วนกับเด็กผู้หญิงก็กลายเป็นเพื่อนเล่นกันแน่นอนว่าเด็กอ้วนกับเด็กผู้หญิงก็คือพระเอกกับนางเอกในปัจจุบันจ้าตัดกลับมาที่งานเลี้ยงในปัจจุบันนางเอกปีนเข้ามาในงานเรียบร้อยแล้วก็รู้ดีว่าพระเอกต้องมาเจอกับนางตรงนี้คราวนี้ไม่ต้องให้พระเอกช่วยดึงนางเอกขึ้นมาเองแถมยังโชว์บัตรประจำตัวเพื่อความชัวร์อีกต่างหากซึ่งตอนนี้พระเอกจำได้แล้วว่านางเอกก็คือเพื่อนสมัยเด็กจากนั้นนางเอกก็ลากพระเอกเข้างานทันทีเพราะต้องการพระเอกไปเป็นใบเบิกทางเพื่อแก้ไขอนาคตที่ยังไม่เกิดขึ้นฝั่งลู่ซือก็เข้ามาในงานเหมือนเหตุการณ์ที่เคยเกิดขึ้นมาถึงก็ทักทายประธานเจ้าเหมือนเดิมแล้วก็เดินตามผู้ชายที่นัดกันไว้เหมือนเดิมไม่ผิดเพี้ยนตอนนี้เองนางเอกกึ่งวิ่งกึ่งจูงพระเอกลงบันไดมาคราวนี้นางเอกไม่ลืมแวะทักทายเลขาเฉียวแฟนเก่าที่รู้กันอยู่แล้วว่าเลขาเฉียวจะพูดอะไรก็เลยโดนนางเอกดักคอไว้หมดเลขาเฉียวนี่งงเป็นไก่ตาแตก แต่ว่านางเอกก็ยังคลาดกับพี่สาวอยู่ดีนางเอกก็เลยรีบตามไปที่ลิฟต์แต่ว่าพระเอกกับนางเอกมีหยุมหัวกันเล็กน้อยเพราะว่าพระเอกรู้ทันว่านางเอกใช้ตัวเองเป็นเครื่องมือในการเข้ามาตามหาพี่สาวในงานนี่นาแล้วพระเอกก็ให้นำบัตรตัวเองไว้เพื่อให้นางเอกมาตอบแทนทีหลังแต่นางเอกก็ยังไม่ไหวลืมบัตรทิ้งเอาไว้ตามเคยนางเอกรีบวิ่งมากะให้ทันพี่สาวแต่ก็ช้าไปก้าวนึงเพ
ราะว่าพี่สาวเข้าลิฟต์ไปก่อนหน้านางเอกแค่แป๊บเดียวนางเอกไม่ละความพยายามวิ่งจนมาถึงชั้นที่3แล้วก็พาพี่สาวหลบออกมาจนได้สองสาวเถียงกันไปมาจนจู่ๆจี้หยกของพี่สาวก็ตกลงบนพื้นและเปลี่ยนไปเป็นสีซีดทันใดนั้นสองสาวก็ได้ยินเสียงที่ตรงหน้าต่างก็วิ่งไปดูปรากฏว่าคนที่นัดกับพี่สาวที่ชื่อว่าเหล่าเฉินตกลงไปข้างล่างแทนพี่สาวแล้วสองสาวเห็นแบบนั้นก็รีบหลบฉากไปจากตรงนั้นทันทีสักพักไม่นานประธานเจ้าก็กดลิฟต์มาชั้น3สองสาวเลยต้องไปหลบที่ห้องนึงสองสาวเกือบจะโดนประธานเจ้าจับได้แต่ได้พระเอกช่วยขัดจังหวะเอาไว้ซะก่อนแล้วก็ชวนประธานเจ้าไปอีกทางนึงสองสาวเลยได้โอกาสหนีออกมาจากห้องโดยที่ไม่รู้เลยว่ามีกล้องวงจรปิดจับภาพพฤติกรรมของสองสาวเอาไว้หมดนางเอกกับพี่สาวกลับมาที่ห้องพักนั่งดูข่าวเหล่าเฉินที่ตกอาคารตายในงานเลี้ยงแป๊บหนึ่งพี่เขยหรือว่าสามีของลู่ซือก็เข้ามาพยายามจะปลอบใจเมียที่ดูท่าทางตกใจจนนางเอกหมั่นไส้ว่ามาโชว์ความหวานใส่เขาทำไมเนี่ยพี่เขยเลยปลีกตัวไปพักผ่อนแล้วก็พยายามกำชับว่าอยากคุยกันดึกนักแต่พอรับตาไปปุ๊บสองสาวก็คุยกันเครียดถึงการวางแผนของพี่สาวกับเหล่าเฉินแล้วก็พูดถึงเหตุการณ์ประหลาดที่ช่วยชีวิตเอาไว้รวมถึงจี้หยกของพ่อด้วยลู่ซือพยายามอธิบายว่าทำไมถึงไม่อยากให้นางเอกมาเกี่ยวข้องเพราะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีตที่เกิดกับพ่อคือตอนเด็กๆทั้งสองสาวพยายามจะเซอร์ไพรส์วันเกิดให้พ่อไปแอบซ่อนอยู่โต๊ะกินข้าวพร้อมเค้กแต่สักพักพ่อก็เข้ามาแต่ไม่ได้มาคนเดียวมีผู้ชายอีก2คนตามมาด้วยแล้วก็ไปนั่งคุยกันที่โต๊ะรับแขกทั้งหมดไม่เห็นว่านางเอกกับพี่สาวแอบซ่อนอยู่ใต้โต๊ะมีผู้ชายคนนึงโยนเอกสารให้พ่อหรือประธานลู่ให้เซ็นแล้วก็พยายามจะบีบให้พ่อทำอะไรบางอย่างสุดท้ายแล้วพ่อนางเอกก็ยอมเซ็นแต่โดยดีเพราะเห็นแก่ความปลอดภัยของลูกสาวทั้งคู่จากนั้นพ่อก็หยิบขวดยาขึ้นมาเทลงในมือก่อนที่จะกินก็เงยหน้ามาเห็นลูกสาวทั้ง2คนที่แอบอยู่พี่สาวเห็นแล้วว่าไม่น่าใช่เรื่องดีเลยพยายามทำท่าไม่ให้พ่อกินลงไปประธานลู่พูดอะไรไม่รู้ก่อนจะยิ้มให้ลูกสาวแล้วกลืนยาลงไปจนหมดพี่สาวกับนางเอกได้แต่ร้องไห้แบบไม่มีเสียงเพราะต้องซ่อนตัวจากคนร้ายจนกระทั่งคนร้ายออกไปทิ้งร่างไร้วิญญาณของพ่อเอาไว้เด็กน้อยถึงได้ออกมาจากที่ซ่อนแต่ข่าวออกมาว่าคุณพ่อของ2สาวเนี่ยฆ่าตัวตายเนื่องจากปัญหาในบริษัทแล้วก็มีประธานเจ้าเข้ามาช่วยกู้วิกฤตไว้จากนั้นลู่ซือก็ตามสืบมาตลอดว่าใครที่บีบให้พ่อต้องทำแบบนั้นส่วนคำสั่งเสียของพ่อก่อนตายก็คือให้ดูแลนางเอกให้ดีดังนั้นลู่ซือจึงไม่อยากให้นางเอกมาเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้จากนั้นพี่สาวก็ตัดบทไปพักปล่อยให้นางเอกนั่งตึบอยู่คนเดียวสักพักนางเอกคิดได้ว่ามีนามบัตรพระเอกอยู่นี่นาแล้วก็เลยหยิบขึ้นมาดูจากนั้นนางเอกก็ปิ๊งไอเดียหยิบโทรศัพท์หาพระเอกอ้างเรื่องฝึกงานพระเอกก็ตอบตกลงด้วยหลังจากวางสายพระเอกก็หยิบรูปถ่ายในวัยเด็กขึ้นมาดูแล้วก็ยิ้มนิดนึงวันถัดมาพระเอกจัดแจงทั้งเรื่องฝึกงานกับบ้านพักให้นางเอกบอกว่างานจะเป็นผู้ช่วยตัวเองนี่แหละซึ่งนางเอกหลุดปากว่าทุกอย่างไม่มีปัญหาขอแค่เข้าทำงานในบริษัทหลิงซือก็พอแล้วแต่พระเอกไม่ทันติดใจอะไรจากนั้นทั้ง2คนก็เม้ามอยกันไปเรื่อยเพราะว่าไม่เจอหน้ากันมา15 ปีแล้วระหว่างคุยกันนางเอกถึงเพิ่งเห็นว่าเสื้อผ้าห้องข้างๆมันชุดพระเอกนี่ว่าหมายความว่าพระเอกก็พักอยู่ที่บ้านพักที่นี่แล้วก็อยู่ห้องติดกันไม่ได้อยู่ไกลพระเอกบอกว่าก็นี่ก็คือห้องพักบริษัทนั่นแหละนางเอกก็เลยแกล้งถามว่าช่วยขนาดนี้แสดงว่าชอบนางใช่ไหมพระเอกเขินตอบอะไรไม่ถูกแต่นางเอกรีบพูดว่าล้อเล่นตัดมาที่พี่สาวที่กำลังทำงานพี่สาวถือรูปภาพคน3คนที่อยู่ร่วมในรูปเดียวกันมีประธานเจ้าพ่อแล้วก็เหล่าเฉินที่เสียชีวิตวันก่อนพี่สาวติดต่อเหล่าเฉินเรื่องไฟแนนซ์ที่ขนเงินหนีไปซึ่งเป็นเหตุให้บัญชีพ่อติดลบในอดีตปรากฏว่าเรื่องนั้นมันมีการปลอมสัญญาขึ้นมาหมายความว่าการตายของพ่อมีเงื่อนงำจริงๆตอนนี้เหล่าเฉินยอมพูดเพราะว่าตอนนี้เหล่าเฉินเป็นมะเร็งไม่มีทางรักษาหายแล้วเหล่าเฉินกับลู่ซือก็นัดเจอกันที่งานเลี้ยงแต่ยังไม่ทันได้เรื่องอะไรเหล่าเฉินก็มีอันเป็นไปซะก่อนส่วนประธานเจ้าก็ทำหน้าเครียดอยู่ที่โต๊ะทำงานนั่งดูกล้องวงจรปิดในงานเลี้ยงแล้วก็เห็นได้ชัดเจนมากว่านางเอกกับพี่สาวอยู่ในนั้นแล้วก็กำลังหลบคนอยู่เห็นแบบนี้ปุ๊บประธานเจ้าก็ต่อสายเรียกให้ลู่ซือเข้ามาหาในห้องทำงานเลยลู่ซือมาถึงหน้าห้องประธานเจ้าตอนที่แง้มประตูจะเข้าไปก็เห็นพฤติกรรมประธานเจ้าเหมือนกำลังซ่อนอะไรอยู่จากนั้นชีก็เข้าไปเผชิญหน้ากับประธานเจ้าแล้วก็รายงานตามปกติประธานเจ้าเอ่ยเป็นในว่าเหล่าเฉินมีปัญหาเรื่องทุจริตก็เลยคิดสั้นลู่ซือหยิบเอารูปถ่ายทั้ง3คนยื่นให้ประธานเจ้าจากนั้นก็ปลีกตัวไปทำงานแต่พอลู่ซือออกไปแล้วประธานเจ้าก็โยนรูปภาพไว้อย่างไม่ใยดีย้อนกลับไปในคืนงานเลี้ยงประธานเจ้าเป็นคนต้อนเหล่าเฉินจนมุมที่ชั้น3แล้วก็พยายามคาดคั้นว่าจะเอาเอกสารไปให้ใครแต่เหล่าเฉินไม่ยอมปริปากเหล่าเฉินโดนบีบหนักจนตัดสินใจกระโดดลงมาจากตึกด้วยตัวเองประธานเจ้าเห็นแบบนั้นก็รีบชิ่งหนีไป
ตกดึกลู่ซือนอนหลับแล้วก็ฝันเห็นเหตุการณ์ในชาติที่แล้วชาติที่นางเป็นคนตายเองนั่นแหละลู่ซือเห็นว่าวันนั้นน่ะลู่ซือปลีกตัวไปพบกับเหล่าเฉินตามนัดแล้วก็ได้รู้ความจริงว่าประธานเจ้าเป็นคนจัดฉากการตายของพ่อระหว่างที่ลู่ซือกับเหล่าเฉินคุยกันเหล่าเฉินกลับถูกประธานเจ้าตีที่หัวข้างหลังจนร่วงลงไปแล้วก็เป็นประธานเจ้าที่บีบให้ลู่ซือต้องกระโดดลงมาแทนที่จะเป็นเหล่าเฉินนี่แหละเป็นเหตุการณ์ที่นางเอกย้อนกลับมาแก้ไขลู่ซือตกใจจนสะดุ้งตื่นขึ้นมาตอนเช้าลู่ซือกับสามีคุยกันตามปกติก่อนที่ลู่ซือจะออกไปทำงานดูเหมือนจะเป็นคู่ที่รักกันดีอยู่นะแต่ว่าไอ้สามีเนี่ยดูจะมีเก๊กที่จริงแล้วว่าสามีแอบนัดเพื่อนร่วมงานให้มาหาที่ห้องแต่วันนี้ลู่ซือกลับลาครึ่งวันเพื่อให้เวลากับสามีผู้หญิงที่โผล่มาก็เลยปะกับลู่ซือเข้าโชคดีที่มีเรื่องงานมาบังหน้าลู่ซือตอนแรกก็ไม่ได้ติดใจอะไรเท่าไหร่พอเข้าที่ทำงานลู่ซือก็ยังคิดถึงนาทีที่พ่อตายและความฝันเมื่อคืนเรื่องที่ประธานเจ้าจะทำร้ายส่วนนางเอกก็เข้ามาที่บริษัทเช่นกันจนเกือบจะโดนพี่สาวจับได้แต่ดีนะที่นางเอกหลบทันพระเอกโผล่มานางเอกก็เลยส่งซิกให้พระเอกช่วยกำบังให้หน่อยเพราะลู่ซือไม่ต้องการให้นางเอกมาวุ่นวายกับเรื่องราวต่างๆเหล่านี้พระเอกช่วยปิดบังเรื่องนางเอกกับพี่สาวเอาไว้ได้จากนั้นก็พาไปดูที่ห้องทำงานซึ่งห้องทำงานนางเอกเนี่ยนะพระเอกก็จัดไว้ข้างห้องตัวเองเลยจ้ากะว่าจะไม่ให้คลาดสายตาแบบใกล้ชิดสนิทกันเลยแต่ว่านางเอกที่จริงมาเพราะอยากสืบเรื่องราวของพ่อใช่ปะก็เลยต่อรองอยากอยู่นอกสายตาบ้างแล้วยังมีการขอแผนผังบริษัทอีกด้วยเพราะว่านางเอกต้องการจะย่องไปหาเบาะแสที่ห้องประธานเจ้านางเอกจัดการอาสาจะเอาเอกสารไปส่งให้ซะเลยนางเอกไปถึงห้องประธานเจ้าแต่ว่าเจ้าตัวไม่อยู่นางเอกก็เลยสบโอกาสเข้าไปรื้อค้นเอกสารจะหาเบาะแสเพิ่มแต่ว่าเลขาเฉียวก็โผล่เข้ามาซะก่อนทั้งคู่ก็เลยทะเลาะกันนิดหน่อยก่อนที่พระเอกจะเข้ามาขัดจังหวะเลขาเฉียวพูดอะไรไม่ออกเพราะว่าพระเอกตำแหน่งสูงกว่าตั้งเยอะแล้วพระเอกก็จูงแขนนางเอกออกจากห้องต่อหน้าต่อตาแฟนเก่าพระเอกกับนางเอกกลับมาปะทะคารมกันต่อที่ห้องทำงานซึ่งพระเอกไม่พอใจที่นางเอกเรียกตัวเองว่าเจ้าอ้วนอยู่ตลอดเพราะว่าพระเอกไม่ใช่คนเดิมอีกแล้วดูสิทุกคนอ้วนตรงไหนคะพระเอกมีอาการหึงหวงนิดๆนางเอกเผลอหยิบปากกาที่ห้องประธานเจ้าติดมือมาซึ่งในเวลาเดียวกันพี่เขยนางเอกเข้ามาเซอร์ไพรส์ภรรยาถึงที่บริษัทจ้าตอนที่ลู่ซือเข้าไปนั่งในรถก็เจอพิรุธเพราะว่าเบาะนั่งที่ข้างๆคนขับเนี่ยถูกปรับเป็นแบบที่ต่างไปจากเดิมเช้าวันต่อมาลู่ซือเข้ามาทำงานที่บริษัททั้งที่เป็นวันหยุดแล้วก็ใช้จังหวะตอนที่รปภเผลอทำทีซื้อของไปฝากแต่ทำการปิดกล้องวงจรปิดบางตัวซึ่งเป็นกล้องในห้องประธานเจ้าเสร็จแล้วลู่ซือก็เข้าไปในห้องประธานเจ้าพยายามจะไขลิ้นชักที่เห็นวันก่อนว่าประธานเจ้าเอาอะไรซ่อนไว้ในนั้นแต่ไขยังไงก็ไม่ออกสักทีแต่สุดท้ายลู่ซือก็หาเจอเพราะว่าสวิตช์เปิดอยู่ที่กระถางต้นไม้ข้างในลิ้นชักมีสมุดโน้ต2 เล่มที่ดูไม่มีความสำคัญแต่ที่สำคัญมีแฟลชไดรฟ์อยู่ชิ้นหนึ่งลู่ซือรีบหยิบมือถือขึ้นมาแล้วก็เอาแฟลชไดรฟ์มาเปิดดูทำให้ลู่ซือตะลึงมากเพราะข้างในเป็นคลิปลับเป็นคลิปเกี่ยวกับการล่วงละเมิดทางเพศก่อนที่ลู่ซือจะทำอะไรต่อไปประธานเจ้าก็กลับเข้ามาซะก่อนลู่ซือเลยต้องรีบจัดแจงทุกอย่างกลับเข้าที่เดิมแล้วก็ซ่อนตัวประธานเจ้าคุยโทรศัพท์ไปก็หยิบของไปแล้วก็พูดถึงสโมสรดอกบัวขึ้นมาทำให้ลู่ซือที่แอบฟังอยู่ได้ยินหมดพอประธานเจ้าออกจากห้องไปนางเอกก็ย่องมาที่ห้องประธานเจ้าอีกคนนึงประธานเจ้าเริ่มถึงร่องรอยกระถางดินก็เลยใจกลับเข้าไปในห้องอีกครั้งแล้วก็เอาของในลิ้นชักออกไปจนหมดลู่ซือเผลอใช้เท้าเตะไปที่เก้าอี้ทำให้เกิดเสียงดังประธานเจ้าเดินเข้ามาดูต้นตอของเสียงจนเกือบจะถึงตัวลู่ซืออยู่แล้วแต่นางเอกที่เห็นเหตุการณ์ทั้งหมดก็ส่งเสียงกระแอมออกมาเรียกร้องความสนใจทำให้ประธานเจ้าเดินออกไปดูสรุปแล้วพี่สาวน้องสาวก็เลยหนีออกจากห้องประธานเจ้าออกมาได้แบบบุดหวิดแล้วก็ไปหลบที่หลังเคาน์เตอร์ประธานเจ้านะเดินตามหาจนเกือบจะเจออยู่แล้วแต่มีโทรศัพท์เข้ามาขัดซะก่อนลู่ซือกึ่งลากกึ่งจูงนางเอกมาที่ห้องทำงานปรากฏว่าลู่ซือไปเจอปากกาอัดเสียงของนางเอกที่ห้องประธานเจ้าซึ่งนางเอกทิ้งสลับกับปากกาของประธานเจ้าไว้แบบไม่ตั้งใจสองสาวทะเลาะกันยกใหญ่เพราะว่าทำแบบนี้มันอันตรายมากนางเอกก็ยังไม่ฟังบอกนางจะตามสืบเองให้ได้แล้วก็พลุนพลันออกจากห้องทำงานของพี่สาวไปนางเอกกลับไปที่ห้องพยายามดึงข้อมูลจากปากกาอัดเสียงผ่านคอมพิวเตอร์ซึ่งจังหวะนั้นพระเอกก็โทรมาพอดีหลายรอบสุดๆแต่นางเอกยุ่งอยู่ก็
เลยกดปิดซะเลยในคลิปเสียงที่อัดมาประธานเจ้าได้พูดถึงสโมสรดอกบัวอีกแล้วพระเอกที่โทรหานางเอกไม่ติดก็เลยโผล่มากดกริ่งที่หน้าห้องไหนห้องก็อยู่ข้างกันอยู่แล้วนี่นางเอกเดินไปเปิดประตูทำหน้าบูดบึ้งว่านี่มันวันหยุดนะนางเอกบ่นเป็นชุดจนพระเอกทำอะไรไม่ถูกได้แต่จ้องหน้านางเอกแบบนั้นที่จริงนางเอกกรอกที่อยู่ส่งพัสดุผิดจนไปลงห้องพระเอกทำเอานางเอกหน้ามันไปเบาๆพระเอกยื่นมือถือจัดแจงตารางงานให้กับนางเอกแล้วก็เดินกลับไปนางเอกเปิดดูเจอว่าวันนี้พระเอกต้องไปสโมสรดอกบัวก็เลยวิ่งไปอ้อนขอไปด้วยทันทีบอกแม้เป็นการทำงานนอกเวลาก็โอเคพระเอกยิ้มน้อยๆแบบชนะแล้วก็ให้เวลาเตรียมตัวแค่10 นาทีนางเอกถึงกระบ่นว่าผู้หญิงต้องใช้เวลาแต่งตัวนะแต่ก็รีบวิ่งจูดที่ห้องลู่ซื้อสามีกำลังจู๋จีกับกิ๊กซึ่งเป็นบก.สำนักพิมพ์ของสามีจ้าชัดเจนนะว่าทั้งคู่ลักลอบคบกันลับหลังลู่ซื้อโทรมาขัดจังหวะนัดสามีจะออกไปข้างนอกกิ๊กก็เลยงอนกลับไปเลยแต่ดูทรงแล้วนางน่าจะคบผู้ชายเพราะเรื่องเงินมากกว่าพระเอกกำลังจะออกเดินทางกับนางเอกแล้วนะแล้วรถก็คืออย่างหรูพระเอกบ่นเรื่องที่นางเอกเซาซีจะตามมาด้วยให้ได้แต่นางเอกกลับเฉยไปเรื่องที่พระเอกผอมลงจากเมื่อก่อนแถมยังเอื้อมมือไปหยิกแก้มพระเอกแบบมันเคี้ยวพระเอกทำหน้าไม่ถูกแล้วก็เฉยไปบ้างว่าตั้งแต่นางเอกจากไปก็คิดถึงมากซะจนผอมแล้วเอื้อมมือไปช่วยดึงสายเข็มขัดนิรภัยมารัดให้บรรยากาศมันก็เป็นเขินเป็นกรี๊ดสิคะทุกคนส่วนลู่ซื้อกับสามีก็มาถึงสถานที่ที่เป็นงานเขียนแล้วนะแต่ว่าที่นี่มันคือสโมสรดอกบัวลู่ซื้อเลยขอปลีกตัวอ้างว่าอยากเข้าห้องน้ำในขณะที่พระเอกกับนางเอกก็มาถึงสโมสรแล้วแต่ลูกค้าที่นัดกันไว้ยังมาไม่ถึงนางเอกได้ทีต่อว่ามั่งว่าให้เวลานางแต่งตัวแค่10 นาทีอุตส่าห์รีบมาก็ต้องมานั่งรอลูกค้าอยู่ดีพระเอกก็เลยพานางเอกไปดื่มชาก่อนลู่ซื้อแอบสำรวจและได้ยินเสียงอะไรบางอย่างอีกห้องแต่ก่อนที่จะได้เห็นอะไรเป็นชิ้นเป็นอันสามีก็มาขัดจังหวะซะก่อนส่วนนางเอกก็กำลังเดินสำรวจความลับของสโมสรดอกบัวเช่นกันพระเอกเข้ามาก็เรียกว่าลูกค้ามาถึงแล้วนางเอกยังหาข้ออ้างปลีกตัวจะไปเดินเล่นซึ่งระหว่างนั้นก็มีหญิงสาวคนหนึ่งวิ่งหนีผู้ชายชุดดำ2 คนลงมาข้างล่างจนชนเข้ากับนางเอกแต่นางก็ไม่หยุดหนีหนึ่งในผู้ชายที่ไล่ตามมาก็คือเลขาเฉียวแฟนเก่านางเอกจ้านางเอกกับเลขาเฉียวเลยปะทะคารมกันเล็กน้อยส่วนผู้หญิงที่วิ่งหนีลงมากลับถูกผู้ชายอีกคนหนึ่งจับไว้ได้เรียบร้อยแล้วย้อนกลับไปเมื่อ3 ปีก่อนนางเอกได้เจอกับเลขาเฉียวครั้งแรกตอนนั้นยังทำงานอยู่ร้านกาแฟเลขาเฉียวพยายามจะขุดคุยเรื่องอดีตทำนองว่าตอนนี้มีตำแหน่งสูงไม่เหมือนเมื่อก่อนนางเอกเลยน้ำตาซึมขึ้นมาเพราะว่านางเป็นคนถูกเทแต่นางเอกก็ตัดใจได้สนิทเพราะเลขาเฉียวมันคิดถึงแต่ตัวเองนางเอกเดินสะบัดจากไปพร้อมร้องไห้พระเอกที่คุยกับลูกค้าเสร็จแล้วกำลังตามหานางเอกอยู่ก็เลยเดินออกมาเห็นเหตุการณ์แล้วก็ตามนางเอกไปตกกลางคืนนางเอกนั่งซึมอยู่ที่ระเบียงห้องพระเอกมองโผล่มาจากห้องตัวเองแล้วก็เรียกนางเอกไปกินอะไรด้วยกันบอกมีทั้งกุ้งเครฟิชหม่าล่าของโปรดนางเอกทั้งนั้นนางเอกทำฟอร์มว่าถ้ากินไม่หมดก็เสียดายของแย่พระเอกยิ้มเบาๆแบบรู้ทันในห้องนางเอกคือกินอาหารแบบอร่อยเวอร์มีพระเอกนั่งยิ้มแป้นดูอยู่ข้างๆแล้วพระเอกก็ชวนคุยเรื่องแฟนเก่าบอกว่าเห็นเหตุการณ์หมดแล้วนางเอกบอกว่าที่จริงนางปล่อยวางหมดแล้วล่ะเพราะรู้สันดานแฟนเก่านางเอกย้อนถามเรื่องความรักพระเอกบ้างพระเอกก็บอกว่าไม่มีดวงเรื่องผู้หญิงบรรยากาศระหว่าง2 คนนี้คืออบอุ่นผ่อนคลายหยอกล้อกันแบบออกรถออกชาติเวอร์นางเอกถามถึงคนที่ชอบบ้างพระเอกก็ยิ้มบอกชอบผู้หญิงคนนึงมา15 ปีนางเอกยังไม่รู้ว่าเป็นตัวเองอีกตื้อซักถามประวัติแล้วก็ขอดูรูปใหญ่พระเอกก็เลยหยิบอัลบั้มรูปตัวเองให้นางเอกดูซึ่งในนั้นก็มีแต่รูปนางเอกอย่างเดียวพระเอกบอกว่าสมัยเด็กมีนางเอกเป็นเพื่อนเพียงคนเดียวเท่านั้นแล้วหัวข้อสนทนาก็เปลี่ยนเป็นเรื่องนางเอกกับพี่สาวพระเอกนางเอกนะชนแก้วดื่มด่ำความสุขเป็นช่วงเวลาสดใสสงบเงียบของทั้งคู่จริงๆเลยทุกคนเช้าวันต่อมานางเอกดื่มไปมากจนเกิดอาการแฮงก์ตื่นมามึนๆแถมยังนอนที่ห้องพระเอกด้วยนางเอกตกใจจำได้ลางๆว่านางเมามากและโซซัสโซเซมานอนที่เตียงพระเอกทำให้พระเอกต้องระเหตุไปนอนโซฟาทั้งคืนแต่พระเอกโคตรน่ารักหันมายิ้มชวนให้นางเอกกินหม้อไฟด้วยกันส่วนลู่ซื้อที่ออกไปสืบข่าวที่สมาคมดอกบัวคราวนี้ลู่ซื้อพี่สาวรู้กำหนดการของประธานเจ้าอยู่แล้วลู่ซื้อเลยบอกสามีว่าจะกลับดึกแน่นอนว่าพอลู่ซื้อรับสายตาไปสามีตัวดีก็หยิบโทรศัพท์ออกมาท่าทางมีแผนตอนนี้ปลายสายก็ยังเป็นปริศนาอยู่นะว่าฮีโทรคุยกับใครกันแน่ที่ห้องพระเอกนางเอกกำลังช่วยกันทำหม้อไฟนางเอกปากถามเรื่องที่สโมสรดอกบัวว่าเกี่ยวกับอะไรพระเอกก็บอกว่าเป็นสโมสรที่ใช้จัดอีเวนต์พบปะกันทางธุรกิจ
คุยถึงตรงนี้พระเอกก็เดินออกไปหยิบของอะไรบางอย่างจะส่งให้นางเอกสบโอกาสโทรหาลู่ซือเกี่ยวกับสโมสรดอกบัวแต่โทรไม่ติดนางเอกเลยโทรหาเลขาถึงได้รู้ว่าลู่ซือไปที่สโมสรดอกบัวแล้วนางเอกตกใจจนเผลอพูดขึ้นมาว่าแย่แล้วพระเอกเดินกลับมาพร้อมปืนฉีดน้ำซึ่งเป็นกระบอกที่นางเอกเคยใช้ฉีดบรรดาเด็กเกเรเพื่อช่วยพระเอกจากการโดนบูลลี่พระเอกคือทนุถนอมเก็บใส่กล่องไว้อย่างดีค่ะพระเอกพยายามจะพูดกับนางเอกเหมือนจะสารภาพความในใจแต่นางเอกตอนนั้นกำลังเครียดไม่มีอารมณ์ซึ้งด้วยนางเอกขอให้พระเอกพาไปสโมสรดอกบัวตอนนี้เลยได้ไหมพระเอกไม่ถามอะไรซักคำเดินนำหน้าออกไปเลยลู่ซือซุ่มอยู่ในรถจับตาดูและถ่ายรูปบรรดาคนที่เข้าไปในสโมสรดอกบัวแล้วก็ย่องเข้าไปในห้องที่ใหม่ตาไว้วันก่อนในห้องนั้นมีประตูเล็กอีกช่องที่ล็อกไว้ลู่ซือก็พยายามใช้ไขควงแงะออกจนได้ข้างในเป็นช่องทางเดินเล็กๆลู่ซือค่อยๆย่องเข้าไปโดยใช้แสงไฟจากมือถือนำทางโอ้ยเป็นลุ้นส่วนประธานเจ้าเพิ่งวางโทรศัพท์จากการคุยกับประธานหวังที่เป็นลูกค้าเกี่ยวกับการเล่นอะไรบางอย่างประธานเจ้ายังมอบของให้กับประธานหวังไว้ด้วยเวลาเดียวกันเลขาเฉียวก็จับตัวผู้หญิงที่แอบหนีออกจากสมาคมแต่โดนจับได้แล้วก็โทรหาประธานเจ้าบอกว่าพร้อมแล้วประธานหวังที่ขึ้นลิฟต์มาเจอกับผู้หญิงคนนั้นที่พยายามจะหนีอีกรอบแล้วประธานหวังก็จับผู้หญิงไว้ได้ในขณะที่ลู่ซือโผล่มาแอบดูตอนที่ประธานหวังวิ่งไล่จับผู้หญิงอยู่ที่จริงสโมสรดอกบัวคือสถานที่ค้าบริการดีๆนี่เองลู่ซือแอบถ่ายคลิปเหตุการณ์ทั้งหมดเอาไว้จากนั้นก็ย่องเอากระถางต้นไม้ฟาดหัวประธานหวังเต็มๆจนสลบเหมือดเลขาเฉียวตกใจวิ่งเข้ามาดูอาการประธานหวังพอรู้ว่าผู้หญิงคนนั้นหนีไปแล้วมันก็รีบต่อสายรายงานประธานเจ้าทันทีลู่ซือกำลังพาผู้หญิงคนนั้นหนีแล้วก็โทรหานางเอกที่กำลังมาถึงสมาคมดอกบัวพอดีลู่ซือเลยให้นางเอกแจ้งตำรวจแล้วก็แชร์พิกัดให้ลู่ซือจูงมือหญิงสาวพากันวิ่งหนีลงบันไดมาแต่ก็ถูกตามอย่างหนักจากบรรดาลูกน้องของประธานเจ้าในที่สุดสองสาวก็เจอกับนางเอกและหลบเข้าไปในห้องหนึ่งพระเอกที่มาด้วยกันเสียสละตัวเองถ่วงเวลาไว้พระเอกพยายามขวางสุดชีวิตถูกตีซะจนน่วมแล้วก็สลบไปในที่สุดพวกนางเอกหนีออกมาได้และกำลังจะไปแจ้งความแต่รถเกิดมีปัญหาเหยียบเบรกไม่ได้จนลู่ซือขับรถชนกับต้นไม้ข้างทางอย่างจังทั้งสองคนกระเด็นออกมานอกรถไม่นานก็มีรถอีกคันมาจอดเทียบคนที่ลงมาคือสามีลู่ซือนั่นเองมันจอดรถลงมาดูลู่ซือแป๊บเดียวก่อนจะหยิบมือถือลู่ซือไปแล้วก็สลัดลู่ซือทิ้งไว้อย่างไม่ใยดีนางเอกที่นอนเจ็บหมดสภาพมองตามแบบไม่อยากจะเชื่อสายตาตัวเองก่อนที่สามีลู่ซือจะวิ่งขึ้นรถไปลู่ซือก็หมดสติไปต่อหน้าต่อตาแต่แล้วจี้หยกของลู่ซือก็เรืองแสงขึ้นมาอีกครั้งเหตุการณ์ย้อนกลับมาในช่วงเวลาที่นางเอกกำลังนั่งเล่นอยู่ที่ระเบียงซึ่งเป็นช่วงเวลาก่อนที่พระเอกจะชวนนางเอกไปกินข้าวที่ห้องนางเอกถึงกับเปิดประตูไปกอดพระเอกเพราะตอนนี้ทุกคนยังปลอดภัยจากเหตุการณ์ที่ยังไม่เกิดขึ้นแน่นอนว่าพระเอกงงค้าแต่ก็ยิ้มนางเอกเดาได้ถูกหมดว่าพระเอกซื้อกุ้งเครฟิชกับหม่าล่ามาแต่พระเอกไม่ทันตอบอะไรนางเอกก็รีบเพ่นออกไปซะก่อนที่แท้นางเอกมาหาพี่สาวที่บ้านพอเจอหน้านางเอกก็โผล่เข้ากอดพี่สาวทันทีเพราะลู่ซือก็ยังปลอดภัยอยู่เป็นปกติดีนางเอกเล่าให้พี่สาวฟังเรื่องที่ย้อนเวลากลับมาอีกครั้งเหมือนเหตุการณ์ในงานเลี้ยงคราวนี้ลู่ซือยอมเชื่อแล้วนางเอกเล่าเหตุการณ์ละเอียดยิบรวมทั้งเรื่องที่พี่เคยโผล่มาในตอนท้ายด้วยลู่ซือเองก็ยังไม่อยากจะเชื่อว่าสามีเป็นคนแบบนั้นมันก็ยากทำใจเนาะแล้วจากนั้นนางเอกก็กลับไปที่ห้องคืนนี้พระเอกดูอารมณ์ดีเป็นพิเศษเพราะมีนางเอกมานั่งกินข้าวด้วยกันนั่นเองจ้านางเอกถามแบบเดิมว่าพระเอกมีคนที่ชอบหรือยังดักขอว่าชอบสาวคนนั้นมา15 ปีแล้วเขาเป็นคนยังไงเนี่ยพระเอกบรรยายให้ฟังซึ่งก็ตรงกับนางเอกทุกอย่างเป๊ะเลยจากที่พระเอกบรรยายมานางเอกเหมือนจะรู้ตัวแล้วค่ะคราวนี้ตีพระเอกไป1 ทีแล้วพระเอกก็มอบปืนฉีดน้ำกระบอกที่นางเอกเคยให้ตอนเด็กๆนางเอกหยิบขึ้นมาดูแล้วคิดถึงความหลังครั้งที่ช่วยพระเอกไว้จนทั้งคู่เป็นเพื่อนกันนางเอกเคยใช้ปืนนี้ฉีดพวกเด็กเกเรทั้งหลายแล้วก็มอบปืนฉีดน้ำให้พระเอกไว้เป็นที่ระลึกนางเอกยิ้มอายๆบอกว่านางก็มีคนที่ชอบเหมือนกันซึ่งคนที่นางเอกชอบก็ตรงกับพระเอกเป๊ะจ้าพระเอกนี่คือสายตาหวานซึ้งพอได้ยินว่านางเอกก็ชอบเช่นกันแล้วในที่สุด2 คนนี้ก็มีจูบแรกอย่างดูดดื่มเป็นอันว่าพระเอกนางเอกได้สารภาพรักและมีความสัมพันธ์แบบแฟนกันอย่างแนบแน่นไปเรียบร้อยคืนนั้นลู่ซือกำลังนอนพักผ่อนอยู่กับสามีแต่นางก็นอนไม่หลับคิดถึงช่วงเวลาก่อนที่ทั้งคู่จะมาใช้ชีวิตคู่ช่วงเวลานั้นดูเหมือนเป็นช่วงเวลาสดใสและมีความหวังมากลู่ซือเสียใจจนต้องแอบมาร้องไห้อยู่ข้างล่างตอนเช้าพระเอกนางเอกนอนอยู่ด้วยกันบนที่นอนนางเอกตื่นก่อนแล้วก็อดไม่ได้เอื้อมมือไปเขี่ยจมูกพระเอกเล่นพระเอกที่แกล้งหลับอยู่ก็เลยบอกอรุณสวัสดิ์ขึ้นมาแหมน่ารักทั้ง2 คนมองตากันจนเกือบได้จูบอีกรอบแต่มี
มีเสียงโทรศัพท์ดังขึ้นมาขัดจังหวะซะก่อนซึ่งคนที่โทรมาก็คือลู่ซือนั่นเองลู่ซือแอบใช้โทรศัพท์สามีส่งข้อความไปแอบนัดบก.ชูรักให้มาเจอกันแต่ว่าลู่ซือไปแทนพอเจอกันจะลู่ซือก็หยิบบัตรเครดิตมายื่นให้เป็นการใช้เงินฟาดหัวเพื่อวางแผนตลบหลังอีกต่อหนึ่งตัดมาที่สามีลู่ซือกำลังคุยกับใครบางคนอยู่มันดูระบบติดตามโทรศัพท์ GPS ของลู่ซือแล้วเห็นว่าเมียยังอยู่ที่ทำงานแต่พอวางสายนั่งจิบไวน์แล้วมันก็ดูสีหน้าไม่ค่อยสบายใจเท่าไหร่เหมือนไม่ค่อยมั่นใจอะไรบางอย่างแต่แล้วบก.ชูรักก็โทรนัดให้มาหาคืนนี้แบบออดอ้อนสุดฤทธิ์จนมันทนไม่ได้ต้องตอบตกลงพอทั้งคู่เจอกันก็ไม่พูดคุยให้เสียเวลากอดรัดฟัดเหวี่ยงเตรียมจะขึ้นเตียงกันอยู่แล้วไปมาบก.ชูรักก็หาเรื่องจะยกเลิกความสัมพันธ์ฉันชู้สาวนี้สักทีสามีลู่ซือไม่ยอมพูดเป็นไหนๆว่าคืนนี้มันจะรวยแล้วบก.เลยหลอกล่อให้มันพูดออกมาจนในที่สุดมันก็คายว่ามันลงมือทำอะไรบางอย่างกับรถของลู่ซือแถมงานนี้มีคนจะให้เงินมันก้อนโตเลยด้วยพูดจบก็มีเสียงปรบมือดังขึ้นคนที่เดินออกมาก็คือนางเอกค่ะสมน้ำหน้าจับได้คาหนังคาเขามันพยายามแถแก้ตัวน้ำขุ่นว่าเป็นหนี้พนันจนซึมเศร้าเลยต้องหาทางออกแต่ลู่ซือก็ก้าวเข้ามาเผชิญหน้ากับสามีด้วยตัวเองมันสารภาพทุกอย่างว่ามันติดหนี้การพนันกับประธานเจ้าเลยถูกต้อนจนมุมและต้องวางยารถของเมียลู่ซือกับนางเอกก็เลยวางแผนซ้อนแผนอีกครั้งทำทีเป็นว่าพวกนางสองคนถูกสามีจับได้ทั้งลู่ซือนางเอกที่แกล้งถูกจับได้ถูกพาตัวมาไว้ที่สมาคมดอกบัวนางเอกถูกแยกไปอีกห้องนึงส่วนลู่ซือถูกสามีพาตัวมาพบกับประธานเจ้าก่อนมันจะออกไปที่แท้เมื่อก่อน3คนที่มีประธานเจ้าเหล่าเฉินกับพ่อนางเอกเป็นเพื่อนสนิทกันแต่เหล่าเฉินสนิทกับพ่อนางเอกมากกว่าทั้งที่พ่อนางเอกเป็นคนช่วยเหลือประธานเจ้ามาตลอดแต่ประธานเจ้าก็ใช้วิธีสกปรกในการทำธุรกิจจนพ่อนางเอกจับได้ขึ้นมาประธานเจ้าคุกเข่าขอร้องไม่ให้แจ้งตำรวจจนประธานเจ้ารอดตัวไปได้ตอนนี้ได้เวลาเปิดเผยตัวตนกันแล้วลู่ซือดึงเชือกที่มัดไว้หลวมๆออกส่วนพระเอกนางเอกก็เดินเข้ามาเท่ๆตามแผนที่วางไว้ทั้งหมดนี้สามีลู่ซือยอมทำตามทุกอย่างเพราะลู่ซือเสนอจะล้างหนี้พนันให้แลกกับการทำตามแผนค่ะย้อนไปก่อนหน้านี้ตอนที่พระเอกกำลังเดินผ่านเส้นทางในห้องลับของสมาคมดอกบัวตอนตามหานางเอกตอนนั้นนางเอกเจอกับเท่าตันหากลับแต่พระเอกเข้ามาช่วยไว้ทันแล้วทั้งคู่ก็ตามมาสมทบกับลู่ซือที่ห้องประธานเจ้าจนได้ยินคำพูดของประธานเจ้าทุกประโยคและทุกคำพูดได้ถูกบันทึกส่งไปให้ตำรวจเรียบร้อยประธานเจ้าฉวยจังหวะที่เผลอจับตัวลู่ซือไว้เป็นตัวประกันมันยังไม่ยอมแพ้ง่ายๆนะแถมยังมีคนเบื้องหลังไปอีกประธานเจ้าเอาชีวิตลู่ซือขู่เอามือถือนางเอกมาทำลายหลักฐานแล้วมันก็ค่อยๆขยับตัวออกนอกห้องไปยังจับลู่ซือไว้เป็นตัวประกันอยู่พอประธานเจ้าออกจากลิฟต์เพราะมือถือที่เป็นหลักฐานสำคัญมันถึงยอมปล่อยให้ลู่ซือเป็นอิสระแต่ตอนนี้ประธานเจ้าก็กลายเป็นผู้ต้องสงสัยและออกข่าวดังไปทั่วแล้วในขณะที่นางเอกทายาให้ลู่ซือที่ได้รับบาดเจ็บจากการเป็นตัวประกันลู่ซือก็เล่าว่าปล่อยอดีตสามีไปแล้วไม่เอาเรื่องเอาราวเพราะหัวใจไม่ใช่เครื่องจักรพูดง่ายๆก็คือยังทำใจไม่ได้นั่นเองโถสงสารพี่สาวมากหลังจากนั้นนางเอกกลับเข้ามาหาพระเอกที่นั่งหลับอยู่ที่ห้องทั้งคู่คุยกันเรื่องความสัมพันธ์ในอนาคตนางเอกอ้อนพระเอกว่าเรื่องทุกอย่างต้องดีขึ้นน่ารักน่าเอ็นดูแล้วก็อดไม่ได้นะที่เราจะต้องอมยิ้มกับความสัมพันธ์ของทั้งคู่เนี่ยประธานเจ้าตอนนี้เป็นเสือลำบากนัดใครบางคนออกมาพบซึ่งพอโผล่มาก็คือเลขาเฉียวแฟนเก่านางเอกนี่เองที่แท้มันนี่คือพรรคพวกร่วมขบวนการของประธานเจ้ามาตลอดไอ้ชั่วประธานเจ้ามอบแฟลชไดรฟ์ที่เป็นหลักฐานสำคัญให้เลขาเฉียวแสดงว่าข้างหลังเลขาเฉียวยังมีคนบงการอยู่อีกทอดประธานเจ้าเองก็เป็นแค่หมากตัวหนึ่งเท่านั้นจากนั้นเลขาเฉียวก็ส่งกระเป๋าเงินใบโตให้ประธานเจ้าบอกว่าทุกแผนการของพวกนางเอกอยู่ในสายตามันหมดมันชิงแจ้งตำรวจไปบุกสมาคมดอกบัวซะเองเพื่อโค่นประธานเจ้าแบบหมดจดแต่กว่าประธานเจ้าจะรู้ตัวมันก็สายเกินแล้วเลขาเฉียวใช้ผ้าเช็ดหน้ากดที่จมูกประธานเจ้าจนมันดิ้นทุรนทุรายตายไปเอาโหดจากนั้นเลขาเฉียวก็ชิงเอาแฟลชไดรฟ์กับเงินคืนมาประธานเจ้าผู้ก่อกรรมมามากต้องมาตายด้วยน้ำมือของคนที่คิดว่าเป็นพวกเดียวกันอย่างน่าอนาถเลยอะวันรุ่งขึ้นนางเอกกับลู่ซือไปเยี่ยมหลุมศพพ่อเพราะทุกอย่างคลี่คลายไปหมดแล้วว่าประธานเจ้าเป็นผู้อยู่เบื้องหลังสโมสรดอกบัวก็ถูกปิดไปถาวรสักพักก็มีโทรศัพท์เข้ามาหาลู่ซือปลายสายแจ้งข่าวการตายของประธานเจ้าทำให้2พี่น้องตกใจมากกลายเป็นว่าเบาะแสขาดตอนไปก็เลยสาวหาจอมบงการไม่ได้แต่ก็ยังมีเบาะแสจากมือถือของนางเอกที่ประธานเจ้าชิงไปอยู่รวมทั้งเสี่ยวจิ้งผู้หญิงที่สโมสรดอกบัวที่ถูกหลอกมาเป็นเหยื่อราคาก็หายตัวไปอีกคนนางเอกได้แต่กุมมือให้กำลังใจลู่ซือ
ช้าวันต่อมาที่บริษัทนางเอกกำลังทำหน้ามุ้ยบอกบุญไม่รับพระเอกแอบย่องมาข้างหลังแกล้งเอาแก้วน้ำส้มแตะไปที่แก้มนางเอกแหมสวีทกันตามประสาคู่รักข้าวใหม่ปลามันเนาะพอลู่ซือย่องมาข้างหลังทั้งคู่ก็ถึงกับเขินลู่ซือยิ้มบอกแค่ว่าฝากดูแลนางเอกด้วยพอลู่ซือมาทำงานก็เจอไอ้พวกเก่ามาดักรอค่ะธุระของมันก็ไม่พ้นมาของ้อขอคืนดีตามระเบียบแต่ถึงแม้ว่าสามีเก่าจะอ้อนวอนยังไงก็ไม่เป็นผลเพราะทุกเรื่องที่ออกจากปากมีแต่เงินทั้งนั้นพอจนปัญญาสามีเก่าก็ได้แต่ขอโทษและเดินจากไปลู่ซือถอนหายใจแล้วก็ถอดแหวนแต่งงานโยนทิ้งขยะไปเลยชอบเป็นอันยุติความสัมพันธ์ของลู่ซือกับอดีตสามีไปเพียงเท่านี้ตัดภาพมาที่พระเอกนางเอกมาออกเดทกันอยู่ที่สนามเด็กเล่นที่ทั้งคู่เคยเล่นเมื่อตอนเด็กๆนางเอกพกสเก็ตบอร์ดมาด้วยแล้วก็ยุให้พระเอกลองเล่นดูพระเอกเก๊ๆกังๆเหมือนคนเล่นไม่เป็นนางเอกถึงกับหัวเราะหยิบมือถือมาถ่ายวิดีโอเก็บไว้ท่าทางพระเอกคือดูย่ำแย่จนต้องร้องให้นางเอกช่วยพอนางเอกยื่นมือเข้าไปพระเอกก็เหยียบสเก็ตบอร์ดพลาดจนถลาไปกอดนางเอกแล้วพระเอกก็อุ้มนางเอกหมุนไปรอบๆอย่างมีความสุขดูเหมือนว่าเรื่องร้ายๆมันควรจะหายไปแล้วเนอะแต่ในขณะที่ทั้งคู่สบตากันก็มีลูกบอลลอยมาจากข้างหลังโดนเข้าที่หัวพระเอกอย่างจังก็คือมีกวนเด็กแสบมาแอบอ้างสิทธิ์ในการครอบครองสนามเด็กเล่นนางเอกก็เถียงสู้ยิบตาจนมีเด็กคนหนึ่งเรียกนางเอกว่าใหญ่ป้าทำให้นางเอกฉุนขาดพระเอกมาปกป้องแต่ถูกเด็กแสบเหยียบเข้าให้แบบเต็มๆแล้วก็วิ่งหนีสรุปว่าพระเอกนางเอกวิ่งตามหลังเด็กๆอย่างสนุกสนานค่ะหลังจากวิ่งไล่กันจนเหนื่อยทั้งคู่ก็มานั่งพักเซลฟี่อย่างมีความสุขเป็นช่วงเวลาน่ารักโคตรๆที่จริงพระเอกนะตลอดมาเขียนจดหมายถึงนางเอกมาตลอดแต่ว่านางเอกย้ายบ้านเลยไม่ได้รับแต่ว่าจดหมายพวกนั้นมันไม่สำคัญอีกต่อไปแล้วเพราะตอนนี้ทั้งคู่ได้อยู่ด้วยกันแล้วนี่นาตอนนี้ทั้งคู่เชื่อใจกันแชร์ความรู้สึกสุขทุกข์ด้วยกันพระเอกยังบอกว่าอาของพระเอกจะมาช่วยกู้วิกฤตของบริษัทจากความตกต่ำและพระเอกก็เข้ามารับช่วงบริหารแทนประธานเจ้าลู่ซือจะขึ้นเป็นรองประธานอีกด้วยคนที่เกี่ยวข้องกับประธานเจ้าถูกกวาดล้างออกไปจนเกลี้ยงทั้งหมดนี้เป็นฝีมือประธานเสี่ยผู้เป็นอาของพระเอกในเวลาเดียวกันนั้นเลขาเฉียวนี่มันก็หายหน้าหายตาไปเลยทุกคนในห้องทำงานประธานเสี่ยกำลังนั่งคุยกับลู่ซือเรื่องที่ลู่ซือสงสัยว่าเบื้องหลังประธานเจ้าอาจมีคนบงการอีกทีซึ่งประธานเสี่ยก็บอกว่าเริ่มสอบสวนไปบ้างแล้วนางเอกกำลังเดินอ่านแฟ้มเอกสารจู่ๆพระเอกก็ย่องมาจากข้างหลังแล้วจูงมือเดินไปแบบดื้อๆต่อหน้าพนักงานหลายคนที่มองตาปริบๆพระเอกดึงนางเอกมาถึงห้องทำงานบอกว่านัดอาไว้พรุ่งนี้อยากให้นางเอกไปด้วยเรียกได้ว่าเป็นการนัดเจอผู้ใหญ่เพื่อดูตัวจ้านางเอกตกลงก่อนจากการพระเอกยังจุ่มหน้าผากไปเบาๆปล่อยให้นางเอกเขินอมยิ้มอยู่คนเดียวคืนนั้นนางเอกลองเช็คเบอร์ที่โทรออกจากมือถือนางตอนประธานเจ้าโทรออกไปพอลองเปลี่ยนซิมแล้วโทรออกดูกลายเป็นว่าปลายสายเป็นเบอร์บ้านพระเอกซะอย่างนั้นแต่ว่าพระเอกไม่ได้ยินเสียงโทรศัพท์พระเอกกำลังดื่มด่ำกับการเล่นเปียโนอยู่คืนต่อมาที่บ้านตระกูลเสี่ยนางเอกพระเอกรวมทั้งประธานเสี่ยมานั่งกินข้าวกันพร้อมหน้าบรรยากาศก็คือดีพระเอกแซวนางเอกเรื่องที่นางสามารถฟาดกุ้งเครฟิช5 กล่องคนเดียวรวดเดียวเมื่อวันก่อนประธานเสี่ยก็ดูท่าทางเอ็นดูนางเอกอย่างมากจากนั้นประธานเสี่ยก็จดเบอร์โทรยื่นให้นางเอกบอกเผื่อมีอะไรจะช่วยเหลือกันได้แต่พอนางเอกเห็นเบอร์แล้วก็ตกใจหน้าถอดสีเพราะนี่แหละจ้าเบอร์โทรออกสุดท้ายของมือถือนางเอกที่ประธานเจ้ากดโทรออกก่อนจะเสียชีวิตนางเอกยังฉลาดพอที่จะไม่เผยพิรุธแต่ก็รีบหาข้ออ้างปลีกตัวออกมาบอกว่าไม่ค่อยสบายพระเอกเลยพามาส่งบ้านท่าทางเป็นห่วงมากนางเอกก็ไม่ได้เล่าอะไรให้ฟังทั้งนั้นที่จริงแล้วสาเหตุที่พระเอกต้องไปเมืองนอกก็เพราะพ่อแม่พระเอกตายด้วยอุบัติเหตุแล้วก็เป็นประธานเสี่ยอาพระเอกที่ดูแลจัดการทุกอย่างให้แทนพอได้ยินแบบนั้นนางเอกก็ยิ่งไม่กล้าเผยพิรุธถึงแม้ในใจอยากจะบอกว่าอาพระเอกนี่แหละจ้าอาจเป็นตัวการใหญ่และเบื้องหลังเหตุการณ์ชั่วร้ายทั้งหมดมีรายงานข่าวออกมาว่าเหตุการณ์ที่สโมสรดอกบัวยังคลุมเครือเนื่องจากเหยื่อสาวที่สโมสรที่พวกพระเอกช่วยไว้หายตัวไปทำให้เหตุการณ์มีเงื่อนงำที่ยังไม่คลี่คลายฝ่ายลู่ซือกำลังลบเสื้อผ้ากับสมบัติส่วนตัวของอดีตสามีไปบริจาคตอนที่ลู่ซือกำลังเศร้าๆก็มีเบอร์โทรเข้ามาซึ่งก็คือเสี่ยวจิ้งเหยื่อผู้หญิงคนนั้นที่หายตัวไปนั่นเองวันนั้นพระเอกไปเคาะประตูห้องนอนนางเอกเพราะเป็นวันทำงานแต่นางเอกไม่ออกมาสักทีเพราะนางเอกที่อยู่ในห้องไม่ได้ยินเสียงเคาะประตูค่ะนางเอกกำลังหมกมุ่นอยู่กับการค้นหาเงื่อนงำบางอย่างนางเอกเริ่มสงสัยว่าประธานเสี่ยอาจมีส่วนรู้เห็นกับประธานเจ้าตั้งแต่ต้นที่ประธานเสี่ยกวาดล้างคนที่มีเอี่ยวกับประธานเจ้าออกไปทั้งหมดก็น่าจะเพื่อความปลอดภัยของตัวเองมากกว่านางเอกกำลังลังเลอยู่ว่านางจะบอกเรื่องนี้ให้ลู่ซือรู้ดีไหมส่วนพระเอกไปถึงบริษัทแล้วก็ร้อนใจเพราะนางเอกยังไม่มาทำงานสักทีกลายเป็นว่าวันนี้นางเอกขอลาแต่ใช้ข้ออ้างว่าใกล้เรียนจบแล้วเลยขอลาพักลู่ซือที่ยังไม่รู้เรื่องอะไรเพราะยังไม่ได้คุยกับนางเอกก็เข้าไปหาประธานเสี่ยบอกว่านางเจอกับเสี่ยวจิ้งแล้วลู่ซือให้ประธานเสี่ยรีบตรวจสอบภายในบริษัทเพราะเสี่ย
สี่ยวจิ้งบอกว่ามีการหลอกลวงให้ไปเป็นเหยื่อที่สโมสรดอกบัวผ่านการฝึกงานที่บริษัทตอนที่คุยกันอยู่ลู่ซือสังเกตเห็นแหวนหยกบนนิ้วประธานเซี่ยวแล้วเกิดเอะใจนึกถึงวันที่ลู่ซือเจอแฟลชไดรฟ์ที่มีหลักฐานคลิปลวนลามผู้หญิงที่สโมสรดอกบัวในห้องทำงานของประธานเจ้าผู้ชายในคลิปมีแหวนแบบเดียวกันเลยค่ะลู่ซือรีบขอตัวออกจากห้องประธานเซี่ยทันทีทิ้งให้ประธานเซี่ยทำหน้าครุ่นคิดแล้วก็ยิ้มแบบเจ้าเล่ห์อยู่คนเดียวลู่ซือมาเจอกับเสี่ยวจิ้งเล่าความจริงทั้งหมดว่าถูกล่อลวงให้มาฝึกงานเพราะกลุ่มบริษัทของตระกูลเซี่ยเป็นบริษัทใหญ่มีหน้ามีตาการฝึกงานไม่ได้เข้ามาง่ายๆเสี่ยวจิ้งเลยติดกับดักเขาเต็มเป่าแล้วก็ถูกล่อลวงไปที่สโมสรดอกบัวนอกจากประธานเจ้าตัวการสำคัญยังมีผู้ชายลึกลับอีกคนที่เป็นคนดูแลเรื่องรถรับส่งในเวลาเดียวกันนางเอกเข้ามาหาลู่ซือที่ออฟฟิศแต่ไม่เจอพอหันหลังก็ชนกับพระเอกที่เอาเอกสารมาให้ลู่ซือเต็มทั้งคู่คุยกันตามปกติพระเอกดูห่วงนางเอกมากแต่นางเอกใช้เรื่องการสอบใกล้เรียนจบมาเป็นข้ออ้างชิ่งหนีพระเอกมองตามแบบห่วงแล้วก็งงว่าทำไมนางเอกแปลกๆไปนางเอกพยายามติดต่อลู่ซือแต่โทรยังไงก็ไม่ติดซักทีพอพระเอกโทรมานางเอกก็ตัดสายทิ้งที่จริงพระเอกอยู่ห่างนางข้างหลังแค่ไม่กี่ก้าวแค่นั้นพระเอกเดินตรงมาถามว่าที่นางเอกหลบหน้าเนี่ยโกรธอะไรกันหรือเปล่าพอนางเอกอึ้งไปพระเอกก็เริ่มเข้าใจผิดแล้วก็ทะเลาะกันจนนางเอกต้องเอ่ยปากบอกว่าคนที่นางสงสัยอาจเป็นคนใกล้ชิดพระเอกก็เป็นได้แล้วนางเอกก็เดินหนีออกไปเลยปล่อยให้พระเอกยืนงงพระเอกเริ่มคิดถึงอาตัวเองก็เลยโทรหาประธานเซียเพื่อนัดคุยเรื่องเบาะแสของคนบงการแถมยังจงใจพูดถึงแฟลชไดรฟ์เจ้าปัญหาที่หายไปที่จริงพระเอกต้องการอย่างเชิงท่าทีของอามากกว่าแต่ดูเหมือนว่าอาจะรู้ทันก็เลี่ยงไปคุยเรื่องอื่นแบบเนียนๆแล้วก็แนะนำให้พระเอกเลิกสืบเรื่องนี้แต่พระเอกดื้อมากมุ่งมันจะลากเอาคนร้ายมารับผิดให้ได้ถึงขั้นนี้ประธานเซียก็เลยทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ตามพระเอกไปนางเอกกับลู่ซือนั่งคุยกันเรื่องสืบคนบงการที่อยู่เบื้องหลังประธานเจ้าทั้งคู่ประติดประต่อเรื่องราวทั้งเรื่องเบอร์ที่โทรออกกับเรื่องแหวนหยกในคลิปลู่ซือบอกให้นางเอกรีบคุยกับพระเอกเหอะเพราะถ้ายิ่งช้าก็ยิ่งมีโอกาสที่จะถูกทำร้ายตกกลางคืนพระเอกอยู่ที่บ้านแล้วก็แอบไปแง้มดูประตูห้องนอนของอาเช็คว่าอาหลับไปหรือยังก่อนจะย่องไปที่ห้องทำงานแล้วก็ค้นดูเอกสารเพื่อหาหลักฐานยืนยันว่าอาจะมีเอี่ยวกับเรื่องดังกล่าวจริงไหมแต่ค้นไปจนทั่วห้องก็ยังไม่เจออะไรบนโต๊ะมีรูปถ่ายที่ถ่ายกัน3คนคือพระเอกพ่อกับอาตั้งอยู่พระเอกเดินออกมาแล้วแต่ก็สะดุดตาเข้ากับห้องใต้บันไดซึ่งเป็นประตูเล็กๆเป็นทางเข้าแต่ว่าพอเข้าไปข้างในกว้างใหญ่มากจ้ามีห้องหลายห้องพระเอกเดินไปจนเจอทีวีจอยักษ์ที่กำลังฉายคลิปการล่วงละเมิดทางเพศในสโมสรดอกบัวอยู่ซึ่งเป็นคลิปเดียวกับที่อยู่ในแฟลชไดรฟ์ที่ลู่ซือเคยดูนั่นเองตอนนี้ที่พระเอกก็ถูกทุบหัวจากข้างหลังอย่างแรงจนร่วงไปเลยนางเอกกำลังตัดสินใจว่าจะบอกความจริงกับพระเอกดีไหมแต่แล้วก็ได้ข้อความจากพระเอกว่าเจอแฟลชไดรฟ์ที่เป็นหลักฐานสำคัญที่ห้องใต้ดินที่วิลล่าของประธานเซียนางเอกรีบโทรหาลู่ซือแล้ว2 สาวก็รีบไปที่นั่นทันทีทั้งคู่ไปถึงที่วิลล่าประธานเซียแต่ประตูไม่ได้ล็อกไว้ยังก็รอการมาถึงของ2 สาวอยู่แล้วประตูห้องลับใต้ดินก็ไม่ได้ล็อกทั้งคู่เข้าไปเจอพระเอกนอนสลบเหมือดอยู่หน้าทีวีจอยักษ์ทั้งคู่เลยเข้าไปดูอาการพระเอกพอพระเอกฟื้นทีวีก็กลับมาฉายคลิปการลวนลามที่สโมสรดอกบัวซ้ำอีกรอบลู่ซือเห็นแฟลชไดรฟ์ที่มีลักษณะเดียวกันกับที่ประธานเจ้ามีเป๊ะๆแต่ที่นี่มีเพียบส่วนพระเอกพอฟื้นก็บอกให้พวกนางรีบหนีไปทันทีแต่มันสายเกินไปแล้วทุกคนถูกวางยาด้วยควันยาสลบเรียบร้อยพอฟื้นขึ้นมานางเอกก็ปลุกให้ลู่ซือให้ฟื้นขึ้นมาด้วยแต่ตอนนั้นทั้งคู่อยู่ที่ไหนแล้วก็ไม่รู้ส่วนตัวพระเอกก็ไม่ได้อยู่ด้วยกันทันใดนั้นก็มีเสียงดังขึ้นจากลำโพงที่ซ่อนอยู่เป็นเสียงของประธานเซียบอกว่าทั้งหมดยังอยู่ที่ห้องใต้ดินที่วิลล่าและมันอยากเล่นซ่อนหากับพวกนางเอกมีเวลาให้หาที่ซ่อนแค่นาทีเดียวจากนั้นจะมีคนไปตามหาถ้าภายใน1 ชั่วโมงไม่มีใครหาเจอพวกนางเอกก็จะชนะและจะมีโอกาสได้เจอกับประธานเซียและพระเอกที่ถูกจับตัวไว้อยู่ข้างๆประธานเซียที่กำลังจิบไวน์อย่างสบายใจนั่นเองไอ้บ้าโรคจิต2 พี่น้องไม่มีทางเลือกต้องเล่นไปตามเกมของประธานเซียรีบไปหาที่ซ่อนฝ่ายประธานเซียก็ให้คนออกมาสวมหน้ากากสีดำแล้วก็ทยอยหาไปทีละห้องอย่างใจเย็นเพราะมีเวลาตั้ง1 ชั่วโมงประธานเซียจับพระเอกมัดไว้แล้วใช้ผ้าอุดปากไม่ให้ส่งเสียงประธานเซียดึงผ้าออกจากปากพระเอกบังคับให้พระเอกดูเกมด้วยกันพระเอกขัดขืนจนวัย6ด่าว่ามันเป็นคนโรคจิตซึ่งสาเหตุที่ประธานเซียกลายเป็นแบบนี้ต้องย้อนกลับไปตอนเด็กค่ะประธานเซียเนี่ยเป็นเด็กเก็บกดไม่มีเพื่อนมีอยู่วันหนึ่งพ่อพระเอกพร้อมเ
เพื่อนๆชวนประธานเสียไปเล่นซ่อนหากันประธานเสียไปหลบในห้องใต้ดินจนเวลาผ่านไปนานมากหลายชั่วโมงก็ไม่เจอใครจนประธานเสียค่อยๆออกมาเองแล้วก็เจอกลุ่มพ่อพระเอกนั่งกินขนมอยู่ไม่ได้ออกไปตามหาน้องชายอย่างที่เล่นกันทำให้ประธานเสียมีปมมาจนถึงทุกวันนี้อ้อยเพี้ยนถึงตอนนี้ผู้ชายที่ใส่หน้ากากก็ไล่หาสองพี่น้องไปหลายห้องแต่ก็ยังไม่เจอพระเอกได้แต่ลุ้นตามไปด้วยในที่สุดไอ้ผู้ชายใส่หน้ากากก็มาหยุดที่หน้าห้องที่ทั้งคู่ซ่อนตัวอยู่เหตุการณ์ที่ทั้งคู่ซ่อนตัวจากคนร้ายในอดีตตอนที่พ่อนางเอกเสียชีวิตก็กลับมาหลอกหลอนอีกครั้งพระเอกที่มองผ่านจอตัดสินใจพูดว่าพระเอกกำลังดูพวกนางเอกอยู่นะพวกนางต้องไม่เป็นไรจนประธานเสียเดินมาถีบพระเอกร่วงลงไปกองในที่สุดไอ้ผู้ชายใส่หน้ากากก็เข้าไปในห้องที่สองพี่น้องซ่อนตัวอยู่แต่ทั้งคู่วิ่งหนีสวนออกมานางเอกยังคว้าขวดน้ำที่วางอยู่ตีเข้าไปเต็มแรงที่หน้าของผู้ชายจนมันล้มลงลูซือก้มลงถอดหน้ากากที่แท้มันก็คือเลขาเฉียวแฟนเก่านางเอกนั่นเองเลขาเฉียวถึงจะล้มแต่ก็ยังมีพิษสงปาดมีดเข้าไปที่หน้าลูซือแล้วก็ใช้มีดชี้นางเอกส่วนประธานเสียก็นั่งดูอย่างสบายใจยังกระดูละครเรื่องหนึ่งเดิมเลขาเฉียวมันเป็นคนทะเยอทะยานประธานเสียเลยดึงมาเป็นพวกง่ายๆอีกอย่างมันเคยมีปัญหาพ่อป่วยทำให้ต้องใช้เงินก็เลยบอกเลิกนางเอกกลายเป็นมือเป็นเท้าให้ประธานเจ้าและถล่มลึกจนถอนตัวไม่ได้ตอนที่เลขาเฉียวกำลังลังเลว่าจะทำตามประธานเสียดีไหมลูซือก็เหลือบไปเห็นถังดับเพลิงเลยคว้ามาทุบหัวเลขาเฉียวคราวนี้มันสลบเหมือดเป็นอันว่าเกมจบสองพี่น้องเป็นฝ่ายเอาชนะไปได้แต่ทั้งคู่ก็ยังถูกจับมัดมาหาประธานเสียอยู่ดีประธานเสียเฉลยว่าตัวเองแหละที่อยู่เบื้องหลังการตายของพ่อนางเอกและทำทุกอย่างไปก็แค่เพื่อความสนุกเท่านั้นประธานเสียให้โอกาสนางเอกเล่นอีกเกมหนึ่งให้เลือกระหว่างลูซือกับพระเอกแต่พระเอกเป็นคนเต็มใจสละชีวิตตัวเองเพราะถือว่าสวรรค์เมตตาให้ทั้งคู่ได้กลับมาเจอกันอีกครั้งนางเอกซึ้งใจโผล่ไปกอดพระเอกแต่ที่จริงแอบยัดเศษแก้วจากขวดที่แตกใส่มือพระเอกไว้ก่อนที่ลูกน้องประธานเสียจะลากนางเอกออกไปพระเอกพยายามพูดถ่วงเวลาจี้ใจดำประธานเสียไปเรื่อยๆจนมันฟิลขาดยอมรับออกมาทั้งหมดว่าเป็นคนสังหารพ่อพระเอกและแย่งชิงแหวนหยกไปพระเอกยังพูดจี้ใจดำไม่หยุดจนประธานเสียตะโกนด่าให้หุบปากถึงตอนนี้ทุกอย่างก็กระจ่างค่ะพระเอกตัดเชือกที่มัดไว้ได้แล้วลุกมาสู้พระเอกพลาดโดนมีดบาดเข้าที่มือประธานเสียเลยจะซ้ำแต่พระเอกตอบโต้จนประธานเสียทำแหวนหล่นมันเสียสมาธิกับการมองตามหาแหวนแหวนของข้าก็เลยโดนแย่งมีดไปได้พระเอกสั่งให้ทุกคนหยุดทำร้ายนางเอกกับลูซือซะเพราะว่าประธานเสียอยู่ในกำมือตัวเองแล้วบรรดาลูกน้องเลยยอมปลดอาวุธประธานเสียตายังมองแหวนหยกอยู่บนพื้นที่แท้แหวนนี้ปู่พระเอกให้พ่อพระเอกกับมือเป็นสัญลักษณ์การสืบทอดกิจการโดยมีประธานเสียมองอย่างริษยาอาฆาตและในที่สุดประธานเสียก็ถูกจับไปนี่มันกอลัมน์ที่หวงแหนแหวนมันนี่ว่าไม่นานก็มีข่าวใหญ่ออกมาว่าผู้บงการเบื้องหลังทั้งหมดคือประธานเสียหลังจากนี้กิจการของบริษัทในเครือทั้งหมดพระเอกจะรับช่วงต่อมาบริหารส่วนบริษัทดั้งเดิมนางเอกก็ได้ลูกซื้อมาเป็นผู้บริหารเต็มตัวในที่สุดเรื่องเราก็จบลงพระเอกกับนางเอกเก็บข้าวของในห้องทำงานของประธานเสียแม้สุดท้ายก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่ามันมาถึงขั้นนี้ได้ยังไงก็ตามลูกซื้อกับพระเอกนางเอกมาเยี่ยมหลุมศพพ่อนางเอกอีกครั้งจีหยกที่ช่วยพวกนางไว้2 ครั้งเป็นของเตือนใจจากพ่อที่ให้ไว้ก่อนหน้านี้ก่อนจะเสียชีวิตคนละเส้นไม่แน่นะว่าปาฏิหาริย์ที่เกิดขึ้นอาจเป็นพ่อที่ช่วยไว้2 พี่น้องนอนคุยกันถึงเรื่องราวที่ผ่านไปแล้วทั้งคู่ก็กลายเป็นพี่น้องที่สนิทและผูกพันกันมากหลังจากผ่านด่านเกมชีวิตนี้มาทั้งคู่ก็กลายเป็นพี่น้องที่รักกันมากยิ่งขึ้นไปอีกวันรุ่งขึ้นลู่ซือกำลังจะขึ้นลิฟต์ไปทำงานคราวนี้มีแต่คนทักเรียกลู่ซือว่าประธานลู่แต่ที่ยังเหมือนเดิมก็คือนางเอกยังไถสเก็ตบอร์ดเข้ามาในบริษัทท่าทางซนๆเหมือนเดิมเพิ่มเติมคือมีความมั่นใจมากขึ้นลู่ซือทำหน้าดุใส่นางเอกเลยก้มลงเก็บสเก็ตบอร์ดแล้วก็ก้าวเข้ามาในลิฟต์มีการแซวพี่สาวเล็กๆว่ารับทราบค่ะประธานลู่ไม่นานนางเอกก็ทำตัวร่าเริงมาชวนลู่ซือไปกินข้าวเย็นลู่ซืออึ้งพูดไม่ออกแต่มีชายคนนึงถือปิ่นโตมาเคาะห้องทำงานลู่ซือนางเอกเห็นปุ๊บก็ชิ่งปั๊บแถมยังกระซิบให้กำลังใจชายหนุ่มก่อนออกจากออฟฟิศของพี่สาวไปส่วนพระเอกกับนางเอกหิ้วซุปกระดูกหมูมาฝากถึงในห้องพักในขณะเดียวกันนางก็เหลือไปเห็นกุ้งเครฟิชของโปรดแล้วก็มองเลยไปที่มือของพระเอกที่ยังบาดเจ็บไม่หายดีพระเอกอ้อนว่ามือยังไม่หายเลยนะสายหัวดุกดิกอ้อนให้นางเอกป้อนหน้าเหมือนไส้สุดๆนางเอกรู้ทันเลยแกล้งป้อนซุปทั้งที่ยังร้อนๆจนพระเอกพ่นออกมาจนเลอะแล้วก็เผลอเอามือข้างที่เจ็บเช็ดไปอีกคราวนี้ความแตกข่าวว่ามือใกล้หายแล้วพระเอกไม่รู้ทำไงเลยดึงนางเอกมากอดนางเอกบ่นไม่เลิกเพราะนางต้องมาดูแลพระเอกเป็นเดือนพระเอกเลยจูบ1 ทีนางเอกก็ยังไม่ยอมหยุดก็โดนจูบไปอีกทีนึงคราวนี้พอนางเอกหยุดพูดพระเอกก็ขอแต่งงานเลยอะแกโอ้
โหนางเอกอิดออดเพราะมันกระทันหันเกินแต่พระเอกเอื้อมมือไปหยิบกล่องแหวนที่ซ่อนไว้นั่นเขามีการเตรียมการไว้แล้วค่ะนางเอกทำเป็นเขินแกล้งยื่นมือให้พระเอกลองสวมให้ปรากฏว่าสวมได้พอดีเป๊ะพระเอกชวนไปกินหม้อไฟฉลองนางเอกหลุดปากว่าคราวที่แล้วไม่ได้กินเพราะมัวไปช่วยเสี่ยวจริงซึ่งมันเป็นเหตุการณ์ย้อนเวลาที่ไม่ได้เกิดขึ้นกับพระเอกพอรู้ตัวนางเอกก็โบยว่านางแค่ฝันไปเท่านั้นพระเอกคาดคันไม่เลิก2 คนวิ่งไล่กันในห้องอย่างสนุกสนานในที่สุดเพื่อนรักในวัยเด็กก็โตขึ้นกลายมาเป็นคู่สามีภรรยาที่ผ่านอุปสรรคนานาประการซึ่งจะทำให้ทั้งคู่รักกันอย่างแนบแน่นแน่นอนค่ะขอบคุณทุกคนนะคะที่ฟังเรื่องย้อนเวลาล่าปมแค้นมาถึงตรงนี้จบแล้วค่ะจบดีงามมากค่ะถึงแม้จะสั้นไปหน่อยแต่ก็บันเทิงพอสมควรนะไว้รอฟังเรื่องใหม่กันนะคะทุกคนเรื่องนี้แค่นี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะขอตัดเข้าช่วงโฆษณาแป๊บใครอยากตามรอยซีรีส์ไปเมืองจีนสิ่งที่ห้ามลืมเด็ดขาดก็คือครีมกันแดดนี่เลยทุกคนอยากแนะนำครีมกันแดดแอลลี่ที่มาจากประเทศญี่ปุ่นของเขาดีมากคือว่ากุ๊กไก่เนี่ยนะใช้ตั้งแต่สมัยก่อนเมืองไทยไม่มีขายต้องฝากเพื่อนหิ้วมาจากญี่ปุ่นน่ะเดี๋ยวนี้นะซื้อง่ายขายคล่องเพราะว่าแอลลี่ไทยแลนด์เขามีขายใน Shopee จ้ากดตาม description นะหรือว่ากดที่รูปถุงช้อปปิ้งเลยก็ได้นะทุกคน